บุเป๊ะครับใช่ครับเราต้องลดแคมป์ตัวหน่อยทั้งหมดแล้วนะครับนี่ แม่คลิปแรกเลยคลิปแรกทำไมเขาทำเป็นแบบนี้นะโอ้ผมไม่ได้ยินอ๋อเขาเชิญพี่หน่อยด้วยอ๋อนี่อยู่บ่ คุณใครครับ ใช่ครับเขาบอกว่ามีเคสอุบัติเหตุแบบนี้อยู่ประมาณ5 ครั้ง ให้มาครับ ไม่เคยเก็บประวัติได้ แล้วไอ้ตรงประตูไปทางออกนะผมเห็นไฟนะครับเป็นหมู่บ้านอย่างนี้เป็นไฟทางเป็นไฟบ้านอยู่นะครับผมก็ขับตามไปลงไปเป็นน้ำผมตื่นเช้าผมรู้ว่า ผมขับไปอีกทางนึงครับผมเป็นคนรถฟากไปเลยอย่างเงี้ยแล้วมันดึกเนี่ยตายไปแล้วมันตายเขายังไม่แจ้งบ่เนี่ย